หลังจากที่สัตว์ป่วยได้รับการช่วยชีวิตเบื้องต้นและนำส่งมาถึงโรงพยาบาลได้สัตวแพทย์ก็จะมีอุปกรณ์หลายๆอย่างผู้ช่วยประเมินสัญญาณชีพให้ละเอียดถี่ถ้วนได้มากขึ้นเพื่อจะนำไปสู่การรักษาที่มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นอุปกรณ์อย่างแรกเลยก็คือเครื่องมือวัดความดันโลหิตโดยเครื่องมือวัดความดันโลหิตนั้นจะมีแบบตรงและแบบอ้อมแบบตรงเราจะเรียกว่า direct blood pressure measure คือการที่จะมีแท่งโผล่แท่งหนึ่งสอดเข้าไปในหลอดเลือดแดงเพื่อจะวัดความดันโลหิตแบบ real time อุปกรณ์นี้มักจะพบใช้ในสัตว์ที่มีขนาดใหญ่การวิจัยหรือสัตว์ที่จะเข้ารับการผ่าตัดและมีแนวโน้มที่จะมีความผิดปกติของความดันโลหิตระหว่างผ่าตัดครับแต่อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในห้องฉุกเฉินโดยทั่วไปเราจะเรียกว่า indirect blood pressure measure คืออุปกรณ์วัดความดันโลหิตแบบอ้อมอุปกรณ์แรกที่เราจะพูดถึงคืออุปกรณ์ที่เรียกว่า oscillometric เนี่ยสิ่งที่เราจะได้สิ่งที่เรียกว่า mean arterial pressure หรือค่าเฉลี่ยของความดันโลหิตโดยเกิดจากการนำค่าของ diastolic blood pressure หรือความดันโลหิตเมื่อหัวใจคลายตัวบวกด้วย1/3ของค่าที่เกิดจาก systolic blood pressure หรือความดันโลหิตเมื่อหัวใจบีบตัวลบด้วย diastolic blood pressure และจากนั้นเครื่องก็จะเกิดการคำนวณย้อนกลับไปเป็น systolic และ diastolic blood pressure ครับอุปกรณ์ประเภทนี้พบได้ง่ายมากเลยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลคนหรือโรงพยาบาลสัตว์ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ indirect blood pressure measure อีกแบบหนึ่งเรียกว่า Doppler ultrasound ซึ่งจะต้องใช้ร่วมกับ sphygmomanometer อุปกรณ์นี้ในสมัยก่อนของคนก็จะใช้ถ้าเราคุ้นเคยกันดีก็จะมีตัวสายวัดความดันและพยาบาลก็จะนำสเตโตสโคปไปฟังชีพจรที่เกิดจากการคลายหรือรัดของตัวสายรัดอันนั้นแต่ของทางสัตวแพทย์เราจะมีอุปกรณ์ขยายสัญญาณเสียงซึ่งก็คือ Doppler ultrasound ร่วมกับตัววัดแรงดันก็คือ sphygmomanometer ค่าที่ได้เราจะได้มาเป็น systolic blood pressure หรือความดันของหัวใจณเวลาที่หัวใจบีบตัวแต่อุปกรณ์นี้จะไม่สามารถวัด diastolic blood pressure หรือไม่สามารถคำนวณ mean arterial pressure ได้โดยตรงครับอุปกรณ์ต่อมาคือ capnometry อุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์ที่สามารถตรวจระดับของคาร์บอนไดออกไซด์ในลมหายใจออกหรือเราเรียกว่า end-tidal CO2 ซึ่งปกติแล้ว CO2 หรือคาร์บอนไดออกไซด์นั้นจะเกิดการไหลเวียนจากเซลล์ผ่านเข้าไปสู่เส้นเลือดและผ่านเข้าไปสู่ถุงลมและเมื่อมีการหายใจก็จะนำกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์เหล่านั้นออกจากร่างกายหมายความว่าถ้าเซลล์มีการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นหรือมีการไหลเวียนโลหิตที่น้อยกว่าปกติหรือมีการคั่งของคาร์บอนไดออกไซด์ในถุงลมซึ่งเกิดจากการหายใจที่น้อยกว่าปกติค่าเหล่านี้จะสูงขึ้นซึ่งค่าปกติจะอยู่ที่ประมาณ 35-45 มิลลิเมตรประหลอดครับอุปกรณ์ต่อมาเป็นอุปกรณ์ที่พบได้ง่ายและหาซื้อได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นร้านค้าทางการแพทย์หรือแม้กระทั่งร้านค้าออนไลน์คือ pulse oximetry ครับอุปกรณ์นี้จะวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเม็ดเลือดแดงหรือเรียกว่า SpO2 ค่าที่ได้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งปกติแล้วในสัตว์ที่ปกติหรือในคนเราเองก็ตามจะมีค่ามากกว่า 95% อุปกรณ์นี้จะส่งแสงสีแดงผ่านเข้ามาที่ตัวรับอีกฝั่งหนึ่งโดยหากผ่านตัวเม็ดเลือดซึ่งมีสีแดงจะสะท้อนสีแดงออกไปแล้วค่าที่คำนวณได้เขาจะคำนวณย้อนกลับว่ามีแสงสีแดงเหลือจากอุปกรณ์ส่งแสงมาที่ตัวรับเท่าไหร่ต่อไปนะครับอุปกรณ์สุดท้ายเลยก็คือ ECG หรือ electrocardiogram อุปกรณ์นี้เราจะใช้จับจังหวะการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติเช่น ventricular fibrillation หรือ asystole หรือมีการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติในรูปแบบอื่นๆซึ่ง
มีความจำเป็นอย่างมากหากมีความจำเป็นต้องการใช้เครื่องกระตุกหัวใจหรือ defibrillator โดยสรุปแล้ววันนี้เราได้รู้หลักการของอุปกรณ์วินิจฉัยการตอบสนองต่อภาวะฉุกเฉินซึ่งจะช่วยให้เราเตรียมพร้อมแล้วก็คาดหวังว่าเมื่อนำส่งสัตว์ป่วยไปที่โรงพยาบาลแล้วมันจะเกิดความแม่นยำในการตรวจจับสัญญาณชีพและความน่าเชื่อถือในทางวิชาชีพในสัตวแพทย์วันนี้เชื่อว่าเนื้อหาที่ทุกท่านได้รับฟังรับชมจะมีประโยชน์ต่อการแก้ไขและก็การจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินในสัตว์เลี้ยงของท่านหากมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ในระบบ PSU Move ได้เลยครับวันนี้ผมหมอกิตขออนุญาตลาไปก่อนเราพบกันใหม่สวัสดีครับ